สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมานี่ค่ะต้มซุปพาสต้านะคะวัตถุดิบก็คือมีแค่นี้นะคะมีหมูนะคะหั่นเป็นเต๋าแล้วก็แครอทหั่นเต๋าอันนี้เป็นหอมใหญ่นะคะหั่นเต๋าเหมือนกันแล้วก็นี่คือเส้นพาสต้าของเรานะคะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยแล้วก็มีซีอิ๊วขาวนะคะนิดหน่อยขอใส่น้ำมันก่อนนะคะเพราะว่าจะขอผัดหอมก่อนนะคะทำลักษณะเดียวกันเหมือนกับตอนที่เราผัดพาสต้าซอสมะเขือเทศนะคะส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะเราก็จะใส่เนื้อลงไปก่อนนะคะอันนี้เป็นเนื้อหมูนะคะเนื้อหมูหั่นเต๋าใครจะใช้เป็นหมูสับก็ได้นะคะหรือจะใช้เป็นเนื้อไก่ก็ได้แล้วแต่ความชอบวันนี้ขอหั่นเต๋าเพราะว่าอยากจะกัดแบบเป็นคำๆนะคะส่งได้แต่ภาพกับเสียงเนาะส่งกลิ่นไม่ได้น่าเสียดายค่ะต่อไปก็เป็นแครอทนะจ๊ะแทงไปเลยให้หมดจากนั้นจะปรุงที่ขั้นตอนนี้เลยนะคะก็คือขอใส่พริกไทยลงไปก่อนเพื่อที่จะได้คั่วพริกไทยกับน้ำมันนะคะจะได้หอมมากยิ่งขึ้นแล้วก็ซีอิ๊วขาวไปนิดหน่อยประมาณสัก1 ช้อนนะคะเพราะว่าเราจะเน้นที่เกลือสักประมาณครึ่งช้อนชาแล้วก็หอมมากตอนนี้หอมมากค่ะทุกคนอยากให้ได้กลิ่นจริงๆแล้วก็เติมน้ำนะคะแล้วก็เร่งไฟขึ้นเลยจากนั้นนะคะเราจะใส่ตัวเส้นพาสต้าลงไปเลยแล้วก็จะต้มต่อสักประมาณ8 ถึง 10 นาทีนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันเนาะโอเคระหว่างที่ต้มอยู่ถ้าเกิดว่ามีฟองก็ช้อนออกนะคะหลังจากที่เราต้มมาประมาณ9 นาทีนะคะเกือบ10 นาทีเดี๋ยวเราขอดูก่อนว่าเส้นพาสต้าของเราสุกหรือยังนะคะสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราปิดไฟก่อนถ้าใครจะเติมผักชีต้นหอมหรืออะไรก็เติมตอนนี้ได้เลยนะคะส่วนเราขอเติมพริกไทยเพิ่มความหอมอีกนิดนึงแค่นี้ค่ะส่วนรสชาติก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะวันนี้เราปรุงอ่อนๆนะคะความหวานก็ได้จากแครอทแล้วก็หอมใหญ่นะคะเค็มเนี่ยก็คือมาจากเกลือนิดหน่อยแล้วก็หยอดซีอิ๊วขาวไปนิดหน่อยนะคะเหมาะมากนะคะสำหรับเมนูเด็กก็น่าจะชอบสีสันน่ากินนะซุปพาสต้าง่ายๆนะคะวันนี้ต้มซุปซดน้ำร้อนๆนะคะกินเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะอันนี้คือกินแล้วแบบสบายท้องมากเลยนะคะมันจะเป็นแบบคล้ายๆพวกต้มข้าวต้มโจ๊กอะไรประมาณนั้นนะคะต้มจืดต้มอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อร่อยไปอีกแบบนะคะเมนูง่ายๆนะคะลองไปทำกินดูเนาะวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ